คุณเคยโกรธใครมากๆเพราะเขามาแย่งที่นั่งคุณไหมครับแบบขึ้นรถไฟฟ้าแล้วโดนเบียดหรือเดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาเก้าอี้หายอะไรทำนองนี้ โอ๊ยประจำเลยค่ะพี่ยิ่งถ้าเป็นที่ประจำในออฟฟิศนี่มีเคืองอะแบบนี่ที่ฉันนะยะ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งที่เริ่มจากเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะครับแค่ขอที่นั่งแต่คำขอเดียวนี้ลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยทีเดียวมีคนตายและบาดเจ็บรวมกันเป็นพันและมันคือสงครามครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างจักรวรรดิอังกฤษกับอาณาจักรนักรบแห่งแอฟริกาตะวันตกที่ชื่อว่าอาชันติครับอืมเดี๋ยวนะคะแค่ขอที่นั่งเนี่ยนะถึงกับต้องรบกันจริงๆเหรอคะนี่ไม่ใช่แค่ทะเลาะบนรถไฟแล้วลงข่าวในโซเชียลใช่ไหมคะไม่ใช่เลยครับเพราะที่เขาขอไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันคือบัลลังก์ทองคำที่ชาวอาชันติบอกว่าใครก็ตามที่กล้าแตะต้องหรือนั่งมันเท่ากับเหยียบย่ำวิญญาณของคนทั้งชาติเลยแหละครับ อ๋อเดี๋ยวนะคะฟังดูเหลือเชื่อมากแต่เริ่มอยากรู้แล้วค่ะเก้าอี้ตัวเนี้ยมันอะไรแน่ค่ะเขาเรียกว่าซิกาดัวโคฟี่แปลตรงตัวว่าเก้าอี้ทองคำวันศุกร์เพราะตำนานบอกว่ามันลอยลงมาจากฟ้ามาตกบนตักของกษัตริย์องค์แรกของอาชันติเลยครับอ๋ออารมณ์แบบของวิเศษจากสวรรค์ใช่ไหมคะใช่ครับแต่ของวิเศษชิ้นนี้ถือว่าเป็นหัวใจของชาติเพราะชาวอาชันติเชื่อว่าเก้าอี้นี้คือที่สถิตของซุนซุมวิญญาณรวมของบรรพบุรุษคนปัจจุบันและคนรุ่นต่อไปครับมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของอำนาจนะครับแต่คือสิ่งที่นิยามความเป็นอาชันติเลยล่ะครับ โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่แค่เก้าอี้นะคะมันคือชาติในรูปของเก้าอี้เลยใช่ไหมคะเป๊ะครับแล้วกฎของมันเข้มสุดๆนะห้ามแตะพื้นห้ามใครนั่งแม้แต่ปราสาทก็ต้องแค่ทำท่าเหมือนจะนั่งเหนือเก้าอี้ในพิธีบรมราชาภิเษกเท่านั้นอุ้ยห้ามแตะห้ามนั่งห้ามลบหลู่เก้าอี้นี้คือของศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดจริงๆค่ะแล้วตัดภาพมาปี 1900 นะครับอังกฤษตอนนั้นขยายอาณานิคมเข้ามาในแอฟริกาตะวันตกกษัตริย์ของอาชันติถูกเนรเทศไปแล้วอังกฤษก็ส่งผู้ว่าการคนใหม่ชื่อเซอร์เฟรเดริกฮอตสันมาที่เมืองคูมาสิครับแล้ววันหนึ่งเขาเรียกประชุมหัวหน้าเผ่าทั้งหมด แล้วพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบเลยครับ ในเมื่อควีนวิกตอเรียเป็นเจ้าเหนือหัวของพวกคุณแล้ว ทำไมผมถึงได้นั่งเก้าอี้ธรรมดา เก้าอี้ทองคำอยู่ไหน ทำไมไม่เอามาให้ผมนั่ง ในฐานะตัวแทนของราชินี ฮะนี่แกขอนั่งบนเก้าอี้ที่ห้ามใครนั่งเนี่ยนะคะใช่ครับ และนั่นคือการประกาศสงครามทางจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะในสายตาชาวอาชันติ นี่คือการลบหลู่สูงสุด เหมือนคนต่างชาติมาบอกว่าจะนั่งบนหัวใจของบ้านคุณนั่นแหละครับ อ้าวคือไม่รู้ธรรมเนียมหรือว่ามั่นหน้าเกินไปคะเนี่ย ทั้งสองอย่างครับฮอตสันคิดว่าเก้าอี้เท่ากับบัลลังก์ของผู้ปกครอง เพราะในระบบอาณานิคม ถ้าคุณได้นั่งบนบัลลังก์ของใคร แปลว่าคุณเป็นเจ้าของอำนาจเขา แต่กับอาชันติมันคนละเรื่องเลยนะ เขาไม่ได้ปกป้องบัลลังก์เขาปกป้องวิญญาณชาติครับ อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ เขาไม่ยอมแน่เลยใช่ไหมคะ ตอนนั้นหัวหน้าเผ่าชายหลายคนลังเลนะครับ เพราะอังกฤษมีปืนกลแม็กซิม4 กระบอก มีปืนใหญ่และกำลังเสริมมากมาย แต่ระหว่างที่ประชุมกันว่าจะยอมดีไหม ผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นยืน เธอคือยาอาชันติวา ราชินีแม่ของเมืองเอจิสุ อายุประมาณ 60 ปีครับ อุ้ยรุ่นคุณย่าแท้ๆเลยค่ะ แล้วแกพูดอะไรออกไปเหรอคะ แกตบโต๊ะแล้วพูดประโยคที่เป็นตำนานเลยครับ ถ้าพวกผู้ชายไม่กล้าสู้ เราผู้หญิงจะสู้เอง เราจะสู้จนกว่าคนสุดท้ายจะล้มในสนามรบ เสียงในห้องประชุมเงียบสนิท ก่อนจะตามมาด้วยเสียงฮือฮา และตำนานการลุกขึ้นของสตรีแห่งอาชันติก็เริ่มตรงนั้นครับ แล้วยาอาชันติวาระดมกองกำลังนับหมื่น ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร ตัดเส้นทางเสบียง ตัดสายโทรเลข และล้อมเมืองคูมาสิไว้ทั้งเมืองเลยครับ ภายในป้อมฮอตสันกับภรรยาและทหารอีกประมาณ 500 คน ต้องอยู่ในสภาพขาดแคลนหนัก ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำสะอาด ผู้คนล้มตายจากโรคระบาด จนเอกสารอังกฤษบันทึกว่า ผู้รอดชีวิตผอมเหมือนโครงกระดูก อ๋อฟังดูเหมือนหนังเอาชีวิตรอดในป่าเลยค่ะใช่ครับ แล้วพอถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 1900 ฮอตสันตัดสินใจแหกวงล้อม พาภรรยาและทหารที่เหลือหนีออกจากคูมาสิกลางดึก เดินผ่านดงและศัตรูเกือบ100 กิโลเมตร เพื่อไปหาทัพช่วย มีคนตายระหว่างทางจากความหิวและโรคระบาดจำนวนมาก ก่อนที่ทัพอังกฤษจะบุกมาช่วยได้กลางเดือนกรกฎาคมครับ งั้นสุดท้ายอังกฤษก็ชนะใช่ไหมคะ
ชนะนะ แต่ไม่สมบูรณ์เลยนะ เพราะแม้จะผนวกดินแดนอชันติได้ในปี 1902 แต่สิ่งที่ฮอดสันอยากได้ที่สุด เก้าอี้ทองคำกลับไม่เจอ ชาวอชันติซ่อนเก้าอี้ไว้ในที่ลับสุดๆ มีการย้ายซ่อนหลายครั้ง และถึงแม้อังกฤษค้นทั่วเมืองและป่าก็ไม่พบเลยครับ อ๋อ แปลว่าพวกเขาอาจจะแพ้ปืน แต่ยังรักษาหัวใจของชาติเอาไว้ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วยาอาชันติวาถูกจับในปลายปี 1900 ถูกเนรเทศไปเกาะเซเชลส์จนสิ้นประชนในปี 1921 ครับ แต่ตำนานของเธอไม่ตายนะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีในประวัติศาสตร์กาหน้าเลยครับ แล้วผ่านไป 20 ปีหลังสงครามสงบ คนงานทำถนนบังเอิญเจอเก้าอี้ทองคำในปี 1920 แต่พวกเขากลับลอกทองออกจากตัวเก้าอี้บางส่วนไปขายฮ่า เรื่องนี้ทำให้ชาวอาชันติลุกฮืออีกครั้ง อังกฤษต้องรีบส่งตัวแทนมาเจรจา และให้คำมั่นจะไม่แตะต้องเก้าอี้ทองคำอีกเลยครับ อุ้ย แปลว่าแม้ผ่านไป 20 ทศวรรษ อังกฤษก็ยังแพ้ความหมายของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ดีนะคะ ใช่ครับ และจนถึงทุกวันนี้ซิกาดัวโคฟี่ยังถูกเก็บไว้ที่พระราชวังมัญญาเมืองคูมาสิ ภายใต้การดูแลของราชวงศ์อชันติ และยังคงห้ามใครนั่งเหมือนเดิมครับ ฟังจบแล้วมันเหมือนหนังที่จบด้วยคำเตือนเลยค่ะ อย่าคิดว่าความเชื่อของคนอื่นเล็กกว่าของเรา ใช่เลยครับ นี่คือบทเรียนของความไม่เข้าใจทางวัฒนธรรมที่ราคาแพงที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ อังกฤษชนะสงคราม แต่สิ่งที่ต้องการที่สุดกลับไม่เคยได้สัมผัส เพราะเขาไม่เข้าใจว่าสำหรับอชันติ เก้าอี้ทองคำไม่ใช่เครื่องราชา แต่มันคือชาติทั้งชาติครับ จริงด้วยนะคะ บางทีบ้านเราก็มีเก้าอี้ทองคำของเราเหมือนกันนะ สิ่งที่ถ้ามีใครมาขอนั่ง เราก็พร้อมจะลุกขึ้นสู้โดยไม่ลังเล ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์ถึงรู้ สนุกทุกคลิป